ทรายแล้วใส่รถบรรทุกเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งนี่โอ้โหช่วยกันอุ้ยอ้าวรถหงายหนักเกินนี่เดินลงทะเลเองครั้งแรกเลยเนี่ยอุ้ยคุณต้นน้ำคุณมาได้น้ำทะเลครั้งแรกเหรอครับเนี่ยคุณลงน้ำได้แล้วเหรอโอ้โหคุณสนุกไหมครับอุ้ยพี่นาหายไปไหนโอ้ยได้เหยียบทรายครั้งแรก ได้เหยียบทรายครั้งแรกในชีวิตโอ้ยตักใหญ่เลยโอ้โหนู่นนะคุณทำปูให้แล้วเพราะรถทับเลยเอ้ยรถทับปูโอ้โหรถตักเยอะมากกี่คันเนี่ยรถตักมากี่คันปูตั้งหลายตัวเลยต้นน้ำทับเลยทับเลยต้นน้ำนี่ต้นน้ำนี่ไอติมมาไอติมอร่อยจังเบยนี่พี่นาตักทรายแล้วใส่รถบรรทุกเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งนี่โอ้โหช่วยกันอุ้ยอ้าวรถหงายหนักเกินต้นน้ำตักชึบโอ้โหนี่เดินลงทะเลเองครั้งแรกเลยเนี่ยเคยมาตอนเล็กๆครั้งหนึ่งนะแค่ครั้งอื่นไม่กล้าลงครั้งนี้เริ่มกล้าแล้วเก่งเลยนุ่นป๊าเอาเรือเอาเครื่องบินมาแล้วนุ่นไปแล้วลงน้ำแล้วนุ่นป๊าพาต้นน้ำลงน้ำแล้วลงเลยนี่โอ้โหเท่เลยต้นน้ำโอ้โหเอ้ยเท่เลยดูหน้าดิทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะอ๋อน้ำกระเซ็นใส่เขาเมื่อกี้เฮ้ยพี่นาดำน้ำมาโผล่มาเฮ้ยเห็นตูดเลยโผล่มาแล้วดูตะกุนว่ายน้ำอุ้ยคุณต้นน้ำคุณมาได้น้ำทะเลครั้งแรกเหรอครับเนี่ยลงน้ำได้แล้วเหรอโอ้โหคุณสนุกไหมครับอุ้ยพี่นาหายไปไหนอ้าวโผล่มาแล้วเฮ้ยคุณหายอ้าวโผล่แล้วไหนเมื่อกี้คุณทำอะไรนะต้นน้ำดำน้ำนู่นเรือมาต้นน้ำนู่นเจ็ตสกีนี่โหต้นน้ำอารมณ์ดีอ่ะคุณนอนในน้ำเลยอ่ะต้นน้ำดูนี่โชว์คุณนอนไหนชิมแล้วบอกนะชิมนะเป็นไงอร่อยปะฮะเค็มไหมเค็มปิดปีเอาอีกติดใจไหนชิมน้ำทะเลดูหน่อยเป็นไงอร่อยไหมอร่อยชิมน้ำทะเลยิ้มเลยอ่ะเป็นไงต้นน้ำเค็มไหมซื้ดเลยแบบใหญ่เลยอร่อยกินไป2-3 ครั้งแล้วเนี่ยอร่อยอันน่ะเอาอีกนั่นเอาอีกแล้วไปแล้วต้นน้ำกำลังจะวิ่งลงทะเลแล้วดูพี่นาวิ่งลงทะเลด้วยความเร็วสูงไปแล้วไปลงโอ้โหน้ำกระจายนี่น้ำอุ่นนะตอนกลางคืนน้ำอุ่นว้าวน้ำใส่เนยเลย
เลยต้นน้ำอ้าปากเลยอ่ะนู่นโชกุนไปดูแล้วตามเลยตามไปสาดโชกุนตามไปสาดโชกุนเลยเออแกล้งออกไปทั่วเอ้ยยาเดี๋ยวโดนกล้องน้ำเลยพ่อสนามบอลเลยสู้กันเสียงดังเลยนะสู้กันเฮ้ยมีใครออกมาเฮ้ยมีกองกำลังหนุนอยู่ข้างหลังเฮ้ยรัวเอาแล้วไปน้ำเลยว่ายน้ำจระเข้ต้นน้ำเป็นจระเข้แล้วต้นน้ำกลายเป็นจระเข้ไปแล้วอุ้ยจระเข้อะไรกัดจระเข้อะไรกัดนั่งทะเลกับพี่นานี่นั่งให้คืนซัดโอ้ครั้งแรกเล่นสนุกเลยเนี่ยต้นน้ำอ่ะว้าวอะไรความเร็วสูงเอามาเซน้ำมันแรงเป็นหน่อยต้นน้ำบอก